ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาบน้ำได้ในสมัยที่มีพายุฝุ่น362สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายตัดเย็บจีวร อยู่กลางแจ้งถูกลมฝุ่นเปรอะเปื้อนฝนก็ตกประปรายพวกภิกษุมีความยำเกรงจึงไม่อาบน้ำจำวัดทั้งที่มีเนื้อตัวเปรอะเปื้อนจีวรก็ดีเสนาสนะก็ดีเสียหายภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายยังไม่ถึงครึ่งเดือนเราอนุญาตให้อาบน้ำในสมัยที่มีพายุฝุ่นได้แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้